เขาใส่เสื้อกันหนาวแล้วล้อหล่อนะคุณผู้ชมคะสำหรับณเดชน์ คุกิมิยะพระเอกจิตอาสาของเรานะเดินทางไปปักหมุดที่ตลาดนัดเด็กดอยอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกเพื่อไปเปิดตลาดนัดเด็กดอยประจำปี 2562 ที่จัดไปเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะก่อนหน้านี้นะคะณเดชน์ก็ได้นำเงินส่วนตัวในการจัดปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตลาดนัดเด็กดอยแห่งนี้ของน้องนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยน้ำใสสาขาร่มทวิทยาค่ะเพื่อให้น้องๆได้มีสถานที่นำสินค้าทั้งสินค้าการเกษตรสินค้าพื้นเมืองพื้นบ้านเนี่ยภายในหมู่บ้านมาวางขายให้แก่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมธรรมชาติภายในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านั่นเองค่ะโดยปีนี้นะคะได้มีการรณรงค์รักสิ่งแวดล้อมให้นำถุงผ้ามาใส่สินค้าด้วยนะคะหากใครไม่มีถุงผ้าไม่เป็นไรเพราะว่าเด็กๆที่นี่น่ารักนะคะเตรียมถุงนะคะที่ย่อยสลายได้ง่ายมาบริการด้วยค่ะคุณผู้ชมรายได้จากการขายก็จะนำไปเป็นทุนการศึกษามอบให้กับน้องๆนักเรียนบ้านห้วยน้ำใสนี่แหละค่ะเวลาของหนุ่มหล่อของประเทศไทยแล้วดีกว่าใครอยากณเดชน์ คุกิมิยะเขาพาเราไปสัมผัสบรรยากาศขุนเขาและสีสันของดอกไม้เหรอพี่ดอยใช่แต่พี่ว่าพี่ไม่รู้จะได้ดูทิวทัศน์ไหมนะไปดูหน้าณเดชน์ก่อนดีกว่าไปค่ะถามว่าน้องดูนางพญาเสือโคร่งน้องดูหมวกดำล่ะดูหมวกดำค่ะแม้ณเดชน์ คุกิมิยะดาราจิตอาสาแห่งภูหินร่องกล้านี่เขาคิดใช้ชื่ออย่างนี้เลยนะเซอร์ไพรส์แฟนคลับนำนักท่องเที่ยวมาเนี่ยยกกองมาถ่ายภาพความประทับใจโปรโมทโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้าอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกเดินทางมาแบบส่วนตัวนะน้องมาพร้อมกับนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวชมความสวยงามของดอกซากุระเมืองไทยแล้วก็มีทุ่งดอกกระดาษด้วยคือไม่คาดคิดเลยถ้าเกิดว่าเรามาปุ๊บเห็นแมวณเดชน์แต่งตัวมาขอไม่ถ่ายแล้วดอกไม้พี่ณเดชน์ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะแบบนี้ต่อพี่น้องต่อมาดูโลเคชั่นในการโปรโมทกันหน่อยนะคะคือทางทีมงานเนี่ยเขาก็ได้พาหนุ่มณเดชน์เนี่ยไปถ่ายภาพความสวยงามเนี่ยตามจุดต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นทุ่งดอกกระดาษหลากหลายสีสันสวยงามบานสะพรั่งเต็มท้องทุ่งกาแฟอาราบิก้านอกจากนี้ก็ต้องไปชมวิวที่หน้าผาต่างๆอีกด้วยนี่อะไรเขาเรียกอะไรชิงช้าชิงช้าที่บริเวณหน้าผาเป็นยังไงจ๊ะให้ณเดชน์ใส่มันน่ารักจริงๆคุณผู้ชมอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่น้องณเดชน์บอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะคะมาดูกันครับดอกนางพญาเสือโคร่งดอกซากุระเมืองไทยงามจริงๆค่ะนะนี่คือจุดชมวิวของโครงการนี้โดยเฉพาะเขาบอกว่าบริเวณผาบอกรักบอกเลยว่าเรียกยาย่ามาด้วยนะจ๊ะดอกนางพญาเสือโคร่งตรงนี้เนี่ยบอกออกดอกบานสะพรั่งสีชมพูสวยงามคุณผู้ชมต้องมานะเพราะมันจะร่วงโรยในช่วงปลายเดือนนี้มกราคมนะที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าพี่ดอยเขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่พระเอกหนุ่มหล่อณเดชน์เนี่ยชอบมากเลยนะแล้วก็มักจะใช้เวลาว่างอะค่ะจากงานเนี่ยมาเที่ยวแบบส่วนตัวแล้วก็ชอบมาพัฒนาพื้นที่อะไม่ว่าจะเป็นตลาดชุมชนโรงเรียนแบบบ่อยๆเลยนะที่ทำแบบนี้เนี่ยโดยทางหัวหน้าโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้าตลอดจนเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้ขอบคุณหนุ่มหล่อของเรานะณเดชน์ คุกิมิยะด้วยนะคะที่ได้มาช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวในครั้งนี้และทำให้การท่องเที่ยวในปีนี้คึกคักเป็นพิเศษจริงๆค่ะพี่ดอยคุณผู้ชมคะใครที่ไปแล้วไม่เจอก็ไม่เป็นไรไปถ่ายรูปกับดอกไม้ก่อนเนาะจ้า